tell you something. Come closer, baby. You know about blacklist secret. You คงไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง crazy. Alright, you wanna call me baby. แต่ยังไม่เข้าใจถึง power of lady. Be yourself, bitch. We are blacklist secret. พี่หิวแล้วยาวแล้วจัดไม่ยาวอ่ะบอกให้หยุด ให้ถ่ายสิใครมา ขวัญกลับมาแล้วทุกคน กลับมาแบบชั่วคราวนะคะ มึงหายไปไหนมาอ่ะตอบผู้ชมทางบ้านก่อน มึงหายไปไหนมาไปอยู่บ้านกับพี่ว่ากับพ่อไม่ใช่มันมีผู้ชายบางคนที่ไม่ใช่พ่ออุ๊บวันนี้นะคะขวัญพาผู้ชายมาเปิดตัวค่ะ หลังจากคบกันลับๆอยู่กลางป่า ตอนนี้ก็เลยพาเข้าเมืองแล้วก็มาทำอาหารเกาหลีให้กินนะคะ เพราะว่าแฟนของขวัญน่ะเป็นเชฟบ้าคนทำด้วยคนทำอะไรหนึ่งรวมชิดาเซโยอ่ะนุ้ยผู้แอนตี้เกาหลีชัยมอกเก็ตสมิดาชัยมอกเก็ตสมิดาชัยมอกเก็ตสมิดายอมแล้วอ่ะต้องให้นะ เปิดตัวคุณวาเลนไทน์ครับ ขอถามอีกครั้งว่าเป็นไงอาหารเกาหลีมาชิตะทางนั้นน่ะไม่พูดกับกูเลยก็คือเคี้ยวตู้อย่างเดียวมาชิซอมาชิเนโอเปิดตัวแฟนขวัญค่ะกูหลานตู้ทำทิชชู่ให้หน่อยกูรักข้าวอันนี้อันยองเดย์ทูที่เราอยู่ด้วยกันจริงๆมันเป็นวันที่3ที่เราอยู่ด้วยกันเว้ยแต่เมื่อวานเขาหายไปหนุ่งหนิงกัน2คนวันนี้เขากลับมาแล้วทำอะไรพี่ทำสลัดบ้านนี้ถ้าจะกินอ่ะต้องจองล่วงหน้าประมาณวันนึงนะคะเพราะว่ากว่าเขาจะเตรียมกว่าเขาจะทำตัดภาพมาเลยแล้วกันค่ะเป็นอาหารมื้อเย็นวันนี้พี่เชฟพี่จ้าทำข้าวผัดมันปูโคตรน่ากินนะแต่สุปกิมจิจีนมันเป็นยังไงวันนี้มันเหงามันเหงามันเศร้ามันอยากกอดใครสักคนเหรอใช่คือพี่ออกกันไป 2-3 วันแล้วปูดีเลยไงกลับมาจากต่างจังหวัดก็ดีเลยเพื่อนยังออกกันจนแบบยมหมดแล้วกูยังไม่ทันได้ออกเลยนี่ไงกูเป็นพี่สาวที่ดีหรือกูพามึงไปไม่ต้องห่วงมาถึงเวอร์พี่สาวแต่งตัวแน่นกูข้าวผัดมันปูนะจ๊ะกินเร็วแก้วไหมหวานอย่าไปเลยไม่ทำไปแน่หายใจไม่ออกไม่จบแถลงนะคะที่ขวัญหายไปเพราะว่าขวัญไปสนุกกว่าเพื่อนวันนี้เราไปสายบุญวันนี้สายบุญทุกคนก็รู้แต่งหน้าเนิร์ดนิดนึงแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยสุดนะคะวันนี้ทุกคนดูดิ โอ้โหไม่มีการโชว์สัดส่วนใดๆเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าวันนี้เราเป็นสายบุญก็คือเรื่องของเรื่องคือเป็นคนไม่ได้เชื่อเรื่องดวงมากมายแล้วก็ไม่มูใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าหมอดูประจำตัวทัก บอกว่าคือปีนี้เหมือนดวงเรารุ่งนะแต่ว่าแบบเหมือนพระราหูไม่ค่อยเปิดทางเราไปไหว้ขอพระราหูกันไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ท่านเปิดทางหน่อยงานจะได้รุ่งเงินจะได้รุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นินก็เลยชวนเพื่อนๆไป เพื่อนๆก็น่ารักพาไปทุกคนนะคะ ต้องไปทำบุญร่วมกันจะได้เกิดมาชดใช้กรรมกันต่อไป น่ากลัว ทางเราไหว้พระพิฆเนศกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไหว้พระราหู มีของดำ ใช่ อย่างนะ 8 อย่าง ถ้าใครจะมาไหว้ก็คือเตรียมมาจากบ้านก็ดี 8 อย่าง แต่ถ้าใครแบบไม่ได้เตรียมมาแบบเราก็เดินมาข้างหลังที่สักการะนิดนึง เป็นตลาดเล็ก ใช่เขาจะมีแบบเป็นแพ็กเกจ เป็นเซต เป็นเซตอย่างนี้ให้เลยนะคะ ๆ วันนี้นะคะเราจะไปต่อขนนี่จะต่อขน ต่อคนอย่าเว้นวรรคอย่างนั้น ต่อคนอะไรอ่ะ เอาดี ไม่เอา ๆ1 2 3เอาใหม่ ต่อแล้ว จะไปต่อขนตา นินจะไปต่อขนตาส่วนวันจะลิฟต์เพราะจริงๆแล้ววันไม่ชอบฟีลลิ่งเวลาต่อขนตาเป็นคนที่ตาบ่อย อ่าฮะ แล้วคนเนี้ยเขาไปทำอะไรถามดิไปทำ เนี่ย อะไร แล้วคนนี้ไปทำอะไร คนขับรถ ใช่เลย ถามว่าให้เลือกระหว่างลิฟต์ขนตากับต่อขนตา ตัวเจ้าอะไรแม่มดบอกว่าให้แนะนำว่าลิฟต์ขนตา แต่ตุ๊ดเลือก ต่อขนตา ต่อขนตาจ้ะง รู้จั ง กไหม มาก ก็น่าจะรู้คำตอบอีเวนต์ เขียดเล็บปะร้านนะคะอยู่ในสุขุมวิท33เรายังไม่เคยไปร้านนี้ปกตินินจะมีร้านต่อประจำของนินแต่ว่าอยากลองร้านใหม่ๆ ก็เลยชวนเพื่อนๆไปกันดูจ้า Try me a little tenderness. You're delicate, it's got you dizzy. นอกจากว่ามีต่อขนตาก็จะมีแบบแว็กซิ่งต่างๆ เยอะแยะไปหมดค่ะทุกคนราคาตามนี้เลยนะคะเจอน้องลิลลี่ด้วยในนี้แล้วก็รูปทรงขนตาเยอะแยะน่ารักการต่อแบบจับโอ้โหละเอียดมากค่ะ อันนี้นะให้ดูก่อนติดขนตาก่อนเลยนะ ก่อนต่อขนตานี้จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะต่อเป็นแบบว่าไอดอลแล้วก็มีหางตานิดนึงแคทอาย เสร็จแล้วเป็นไอดอลเกาหลีเลยนะ รอดูเลย อันนี้นะคะขนตาของแม่มดเขาเป็นคนขนตายาวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นของเขาก็คือจะเป็นแค่ลิฟติ้งพอ นี่ก่อนนะคะ ลืมตาเซฟนี่ประมาณนี้นะ ในขณะที่เรารอพี่แม่ต่อขนตา เราก็ไม่ลืมที่จะหยิบถั่วจากยาอะไรวะ ครูแบรนด์ขึ้นมาทานนะคะ เพราะครูแบรนด์ทานที่ไหน ก็อร่อย เสียเกลียวล่ะนะ เสร็จแล้วอย่ามาบนให้กูนิดนึงนะ ขนตาหวาน ลินมาก ๆกระพริบตาบริงหวานๆเบาๆเนาะอยู่ได้นานแค่ไหนอะคะลิฟ2 เดือน 2-3 เดือนเลยในยาล่อน ก็ได้ เวลาหลับตาก็จะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เหมือนกู ไม่ถูกเลยเต้นกูชอบมุงลุงมีไม่ได้ชอบแบบนั้นหมายถึ อ๋อง ว่าชอบเพื่อนหวานด้วยสี ชอบขนตา ผมด้วยขนตา คือ แล้วมันทำให้มึงดูเฟรนลี่เข้าถึงง่ายขึ้น ปกติก็คือเป็นล็อตไวเลอร์มาตลอด ใช่ตอนนี้ก็คือเป็นแบบ พุดเดิ้ล น่ารัก เป็นแคทอายแล้วก็เป็นแบบไอดอล คือทรงแคทอายแต่หมายถึงว่าความหนา ความหนาความยาวอะไรอย่างเงี้ย ดีกำลังดีดูดิ ฉันกลายเป็นคนหวานกลุ่มผู้ชายต้องเข้าแล้วล่ะ เราอยากตอบบ้างเลยอ่ะ Delicate, it's got you dizzy. ไปไหนต่อ ซาการิกิที่รักปะ ชาการิกิเขาบอกว่าคุณกุ๊กเจ้าของร้านต่อขนตาบอกว่าร้านเนี้ยเมนูอาหารจะเยอะกว่าร้านที่อื่นสาขาอื่นนะคะ เฮ้ยลึกลับมาก โอ้โหอะรับไปอีกอะทุกคนชาการิกิสาขานี้คือดีมากคือมันเป็นแบบห้อง p r i v a t เราสามารถชวนผู้ชายมาจกจิ้มกันในนี้ได้แบบ2 ต่อ 2 ตกจิ้มอาหาร เจ้าจกจิ้มอาหารใช่ไม่ได้หมายถึงอย่างอื่นเลย ประตูอะปิด มิดชีสโอเคเลยแล้วก็แบบ อบอุ่นอาหารอร่อยตกจิ้มกันได้สะดวกสบาย จกจิ้มชาบูย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรารอดูอาหารว่าจะเป็นยังไงเนาะคนตาแบบสวยไงวันนี้ขนตามันมีไงก็ถ่ายไม่หยุดไงเก็บการจิกหน้ารอ ทุกคนตอนนี้เรามาทำสวยกันค่ะ เราอยู่กันที่ DIY อยู่ที่ตึก Exchange Tower นะคะ อโศกเราไม่เคย
มาทำหน้ากับ DIY เลยแต่เราเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันในวงการบล็อกเกอร์มาทำกันเกือบทุกคนแล้วอะที่แบบเขามีกดสิวนวดหน้า แต่ว่าเราเคยใช้โปรดักต์ของ DIY เพราะว่าเขาเหมือนมีแบบมีลายสกินแคร์ซึ่งดีนะแล้วตอนนี้เราสามารถแบบเหมือนแบบมาทำทรีทเมนต์หน้าต่างๆได้ด้วยโปรดักต์ของเขาดีไปอีก นี้นะคะเขาก็จะให้เรากรอกประวัติสุขภาพต่างๆละเอียดดีเหมือนกันนะชอบก่อนที่จะเข้ามาในศูนย์บริการเขาก็ให้เราแบบกรอกประวัติเรื่องเกี่ยวกับโควิดมีไข้ไหมต่างๆมีห้องแยกห้องกักกันส่วนตัวไม่ยุ่งกับใครมี welcome drink เรายังไม่ได้บอกว่าเรามาทำอะไรที่นี่วันนี้เรามากดสิวเข้ามาในห้องแล้วนะคะห้องที่ทำหน้าก็จะเป็นแบบนี้ก็คือ private มากๆเลยแล้วก็มีการให้เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ 그대의 마음은 어떤가요? 이미 난 떠나고 없는 건가요? หน้าเราไม่ดูเห่อะแดงไม่ดูอักเสบเลยสามารถออกไปพบปะประชาชนได้ต่อเดี๋ยวเติมลิปเติมแป้งเติมอะไรก็คือไปต่อได้เลย จริงปกติโกรธก็จะมีความบ่มเห่อะๆบวมๆแดงๆนิดนึงอันนี้ก็คือไม่มีพนักงานมือเบามาก ใช่ ก็คือเราไปทำในโปรแกรม Total Acne เนี่ยก็จะมีกดสิวพ่นน้ำเกลือ น้ำเกลือ detox ผสมออกซิเจน detox รูขุมข ใช่ น ทำความสะอาด แล้วก็อันดับ 3 ก็คือ ฉายแสงฆ่าเชื้อสิว มินว่าถือว่าโอเค ใช่ เลย ซึ่ง นะ ใช้ คะ เวลาไม่นานนะทุกคนประมาณชั่วโมงครึ่ง มินชอบตรงที่แบบมันอยู่ตรงข้ามเทอร์มินอลแล้วก็เดินทางสะดวกแบบรถไฟฟ้าปุ๊บเดินมาเลยจ้ะถึง ใช่ เล รถไฟ ย ฟ้าคือข้ามตึกเข้าก็คือมีทางข้ามตึกมาได้เลย แล้วก็แบบบรรยากาศคลินิกก็คือดูเหมือนไม่ได้มาคลินิกเหมือนอยู่ในสปาอะไรประมาณ ควา นั้ ม น แบบผสมสปานิดนึงมีของว่างให้ทานมีชาให้ดื่ม พนักงานดูแลดี เพราะฉะนั้นเราสองคน recommend นะคะ ถือว่าชอบเลยแหละ แล้วก็กะว่าจะมาทำโปรแกรมอื่นๆของเขาอีก ราคาอยู่ที่จริง ๆ แล้วอยู่ที่ 7,900 แต่ถ้าเกิดว่าถ้าบอกว่ามาจากเราจะลดเหลือ 3,900นะคะ คุ้ม หมอนิ่งค่ะทุกคนหลังจากที่เราแบบไปปาร์ตี้กับน้องซาร่ามาเมื่อวานนะคะ แล้วก็แฮงโอเวอร์กันหมดเลยวันนี้ก็เลยตื่นสายนะคะ ไม่มีไปออกกำลังกายตอนเช้า วิธีแก้แฮงของนินก็คือ กินน้ำผลไม้ตอนเช้าหยิบขึ้นมาเหมือนทายอินเลยแต่จริงๆไม่ได้ทายอิน อันนี้เป็นร้านประจำที่นินสั่งนะคะเพราะว่าร้านอยู่ใกล้บ้านนินนะคะ ก็กดสั่งในไลน์แมนได้เลยอันนี้ร้าน Big Smile นะคะเป็นแบบน้ำผลไม้สกัดแต่ว่าเมนูเขามีไม่ค่อยเยอะมีแค่น้ำมะพร้าวน้ำแตงโมน้ำใบเตยน้ำส้มน้ำแครอทประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่านินชอบกินน้ำแครอทแล้วก็น้ำส้มประมาณนี้อยู่แล้วตื่นเช้ามานินก็จะกินน้ำเปล่าแบบเยอะๆๆๆเลยแล้วก็กินน้ำผลไม้สัก1 หรือถึง2 ขวดนะคะแล้วถึงกินข้าวอันนี้เป็นน้ำส้มผสมแครอทแล้วก็เมนูที่สั่งมาทานหลังแฮงก็จะเป็นแบบเกาเหลาหรือซุปอะไรอย่างนี้นะคะกินกับข้าวร้อนๆคือดีหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็จะเรียนบินโดรนกับน้องตุ๊ดปกติจะเป็นตุ๊ดบินตลอดเวลาไปทำงานอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมีทริปไปสมุยกัน3 สาวก็คือมีนินมีแม่มดพี่เนิร์สแต่ว่าน้องตุ๊ดไม่ได้ไปด้วยเราก็อยากได้ภาพสวยๆก็เลยต้องหัดบินโดรนเองนินเคยลองบินครั้งหนึ่งแล้วแบบไม่ไหวจริงๆทุกคนสมาชิกในบ้านตื่นแล้วดีใจจัง วันนี้นะคะเรามีน้ำต่างๆเยอะมากเลยเกือบ10 ขวดลุ้นอยู่เหมือนกันว่าน้ำไหนคือน้ำอะไร เอาจริงๆขวดน่ารักดีนะคะ แต่น่าจะติดไว้หน่อย ใช่ ว่าแบบว่าเป็นเมนูอะไรเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาสนุกด้วยการแกะขวดชิมกันทีละนิดทีละหน่อย อันที่เดาไม่ออกก่อนแล้วกันเช่น สีดำ2 อัน ดำฝาดำนะคะเฉาก๊วยแน่นอน อยากรู้เขามีเฉาก๊วยไหมอ่ะ หวานมาก มันอยู่ข้างล่าง กินกับน้ำแข็งหรือเปล่าดู ถ้าใส่น้ำแข็งอาจจะดีขึ้น โอเค น้ำเฉาก๊วยก็คือมีเนื้อเฉาก๊วยให้นะคะสำหรับนินว่าหวานไปแต่ หวาน ถ้าผสมน้ำแข็งอาจจะดีขึ้น ดำเหมือนกันต้มก่อน ว่าโอเลี้ยง yes โอเลี้ยง ยกล้อ ไม่ มา ได้ เลย กินนานมากโอเลี้ยงอ่ะ กินบ่อย แต่ก็หวานอีกแล้ว รสโอเลี้ยงเข้มข้นมาก หอมอ่ะ เรียนต้องหวานอย่างนี้แหละ แต่ว่านั่นแหละเนาะยังคงเป็นหวานอยู่ อันนี้นินเดาว่าน้ำบ๊วย ใช่ก็รู้ คือร้านนี้เหมือนขายแบบเครื่องดื่มแบบโบราณแบบเหมือนร้านรถเข็นแต่แบบมาในรูปแบบ จริงๆ ขวดใช่ไหม โมเดิร์นขึ้น ทำดีนะ คุกกี้ร้านไหนขอโฆษณาหน่อยอร่อยมาก bake yourself at home อร่อยมากเลย มันเหมือนมีแบบธัญ ธั พืช ญ เย พื อะ ช แยะ อ่ะ เราจะชอบน้ำดวง น้ำบ๊วยดี ชอบน้ำบัว น้ำบ๊วยสดชื่น เข้ม ช ข้ อน บ ลิ้นจี่ใช่ปะมามีเนื้อลิ้นจี่ด้วย
กูชอบอันนี้รสชาติดีเป็นไม่หวานมากแล้วก็หอม เหมือนไม่ได้แบบเป็นน้ำสังเคราะห์น้ำผสมอ่ะมันเป็นลิ้นจี่จริง ดูก็รู้ว่าลำไย แล้วแบบ หนูไม่เคยรู้เลย ผลไม้อะไรนะ ดูก็รู้ว่าลำยอง เอ้ย โอ้ย รู้สึกว่าลำไยออริจินอลมาก เหมือนแบบกินตอนสมัยวัยเด็กที่แบบตักใส่ขวดโหล นี่ อ่ะ ไม่หวาน แล้วออกมาถ้านั้นหวานมากแต่อันเนี้ยโอเคเลยอ่ะ อร่อยลำไยอร่อย เราดู โกโก้ดูเข้มข้นมากนินอยากให้ทุกคนดูตรงก้น น้ำใสอยู่เลมอนเลย อร่อย เข้มข้นมาก โกโก้นินให้เพราะนินเป็นโกโก้เลฟเวอร์ ดี ชาก็ตกตะกอนนะคะ แปลว่าแบบชาจริง กูเห็นครั้งแรกกูแบบกูจะกินอันนี้กูจะกินน้ำแครอท นวมเนียนนวมเดี๋ยวดู อันนี้ก็เข้ม ทู ข้น โทนเวอร์ ๆ แต่อันนี้หวาน มีหวานแต่ว่าเป็นตัวต้องชอบแน่เลยมันๆ แล้วกลิ่นชา มันมีความขมตรงปลายลิ้นนิดนึงแสดงว่าแบบมันเป็นชาเย็นจริง ๆ บางร้านมันจะแบบนมข้นหวานมาเลย แต่อันเนี้ยดีสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือนมเย็นวัยเด็ก กินหน่อยกูบองกินอะไรทิพย์ โน มีกลิ่นอะไรอ๋อมีกลิ่นกุหลาบ แต่ก็รสชาติน่ารักดีบอกไม่ถูก ให้เลือก3 ขวดที่ตัวเองชอบ 2ก็พอ 3เลยเหรอ สองก็พอเหรอ 1ก็ยังได้แล้วแต่2กูเห็นแล้วเมื่อกี้เอาไปไหนวะ ทุกชอบ อันนี้คือบ วย กูชอบลิ้นจี่ โก โก โก้ โก้ โอเลี้ยงแล้วบวย ตัวของนิน นินขอให้3นี่ชอบโกโก้ เขาอะ ชาเย็นแล้วก็ลำไยแบบรสชาติแบบวัยเด็กมากเลยอ่ะ เหมือนแบบตอน มึง กิน กู ตอน ชอบ เด็ก ลำไยด้วย ๆลำไยอร่อยนะคะ เมื่อกี้ไม่เห็นโดน ขอบคุณที่ส่งมาให้เราลองค่ะ ก็เนี่ยอย่างที่นินบอกเมื่อเช้าว่าปกติอาจจะมีน้องตุ๊ดอะบินโดรนให้ตลอดแต่ทริปนี้ตุ๊ดไม่ไปด้วยก็เลยแบบอยากจะมีภาพสวยๆก็ต้องฝึกเองค่ะ วันนี้เทคคอร์สกับครูน้องตุ๊ดนะคะ คอร์สวันเดียวไม่ วันเดียวจบ ถ้าจะจบคอมพีก็ต้องโดนบาดนิ้วก้อยแบบหนูก่อน นิ้วก้อยเกือบขาดมาแล้วที่บาหลี เมื่อวานนะคะน้องตูดก็แบบว่าสอนนินเซตติ้งเครื่องแล้วนินก็คิดว่านินน่าจะพอจำได้ เริ่มจากเอาเขาออกมาก่อน คือเมื่อวานคือเกือบจะหักขาน้อง นินว่ารุ่นเนี้ยมันเหมาะกับสาวๆนะมันแบบเบาแล้วก็พกพาง่ายแล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาแบตออกมาเสร็จแล้วเราก็เอามือถือนะคะมาต่อกับตัวเครื่องที่เอาไว้ใช้บังคับ ก่อนที่เราจะใช้เราจะต้องมีแอปพลิเคชันก่อนนะคะ ก็คือ DJI Fly DJI Fly ใช้ได้ทั้ง ในเซ็ตมันจะมีสายแถมมาให้เป็นสาย iOS สาย USB Type C แล้วก็ Micro USB คือใช้ได้ทุกรุ่นเลย ก็คือเล็กคอร์ด ก็คือเปลี่ยนขึ้นมาดาดฟ้า รู้สึกข้างบนนี้ลมจะเบากว่าข้างล่าง แต่ ไม่ มัน เข้าใจ มันเดี่ยวกว่าเพราะมันอยู่บนที่สูงมาก คาลิเบตอีกสักรอบ หมุนวนไปหมุนจนเป็นลม ตอนนี้คือแบบเหมือนพายุจะเข้าแล้วก็ลมแรงมาก เครียด ทุกคนตอนนี้เกิดเรื่องพายุมาแล้วแบบน้องสัญญาณหายและลมแรงมาก หายไปเลยไปอยู่ฝั่งตึกตรงข้าม เราไม่เห็นน้องรุนมากว่าอยู่ไหนพายุมาแล้วยังคงยืนรอด้วยความเคว้งคว้างท่ามกลางพายุที่กำลังจะถล่มอีกไม่กี่นาทีนี้แต่ว่าน้องหายลับไปเลยช็อกมากตุ๊ดยังมีความหวังยังคงส่องจออยู่เป็นพักๆ ตัดภาพมาก็คือหาโดรนไม่เจอ ตอนนี้พี่นิงก็เลยกำลังจะไปเมกะบางนาเพื่อไปซื้อใหม่อีก1 ตัว นั่นแหละตุ๊ดมึงเลยตุ๊ด เพราะสอนไง เสียค่าคอร์สไป15,000ได้แค่บินขึ้น ก็คือซื้อใหม่ตัวเดิมที่หายไปวันนี้ ก็พี่นินก็ซื้อมาวิกมินิตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว ในราคา 12,000 บาท เพราะว่าเป็นแบบ
เขาเรียกอะไรไม่ใช่แบบตัวคอมโบอ่ะเป็นแบบซิงเกิลที่แบบมีแต่ตัวเครื่อง You know about blacklist secret ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง crazy Alright you wanna call me baby แต่ยังไม่เข้าใจถึง power of lady I do what I want to